สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะคาดว่าสัปดาห์นี้อากาศแปรปรวนทีเดียวค่ะเพราะคาดว่าจะมีทั้งฝนลมเย็นแล้วก็อากาศร้อนภายใน1สัปดาห์ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศในวันนี้ยังคงมีความแปรปรวนสูงค่ะเพราะว่ามีหลายตัวแปรทั้งมวลอากาศเย็นจากจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมและยังมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนด้วยค่ะส่งผลทำให้เกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง